สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ส้มมีน้ำพริกกะปิแล้วก็มีผัดผักรวมผัดผักรวมของแม่ส้มก็จะเป็นมะเขือดอกแครกระหล่ำปียอดแครอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่พวกบรอกโคลีแครอทอะไรอันนี้เป็นผักเด็ดหน้าบ้านค่ะแล้วก็เอามาผัดน้ำมันเนาะแล้วก็มีน้ำพริกกะปิมีหน่อไม้หน่อบึ้มมากเลยแล้วก็นี่ค่ะมีสตอของน้องก้อยน้องก้อยส่งมาให้กินอีกแล้วขอบคุณนะคะรู้สึกเกรงใจมากเลยอะค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีปลาทอดปลาเค็มมีแอบวางไว้ตรงนี้ด้วยนะคะเป็นปลาทูแช่น้ำปลาแล้วก็นี่ค่ะน้ำพริกอันนี้คือน้ำพริกตาแดงแม่ส้มตำเองตำเมื่อคืนนี้ตำให้พ่ออยากกินเนาะก็เลยตำแล้วก็เหลืออยู่หน่อยนึงก็เอามากินเองเผ็ดจัดจ้านมากเลยขอขยำก่อนนะคะเพื่อนๆหาข้าวมานั่งกินเป็นเพื่อนกันค่ะอยากกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วน้ำลายไหลแต่ก็กั้นเอาไว้กินตอนเช้าน้ำพริกตาแดงเนี่ยกินกับปลาเค็มเนี่ยเข้ากันแล้วก็ผัดผักก็เข้ากันค่ะน้ำพริกกะปิแม่ส้มก็ตำเองนะคะมาค่ะหาข้าวมานั่งกินเป็นเพื่อนกันน้ำพริกตาแดงเนี่ยใช้พริกแห้งหอมแดงกระเทียมแล้วก็ใส่กะปินิดหน่อยแล้วก็ใส่ปลาย่างปรุงรสชาติตามชอบใครชอบหวานก็ปรุงหวานใครชอบเปรี้ยวก็เปรี้ยวจากมะขามก็ใส่มะขามได้นะคะแต่แม่ส้มใช้เป็นมะม่วงพาลูกๆไปเก็บมะม่วงไปสอยมะม่วงเป็นมะม่วงขึ้นเองอ่ะเพื่อนๆสอยแล้วก็เอามาใส่มาจากกินข้าวด้วยกันนะคะกากหมูค่ะชอบมะเขือพวงอ
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมแม่ส้มค่ะแก่มากแล้วก็สดมากเลยค่ะอร่อยค่ะฝักใหญ่มากเลยแต่แก่มากน้ำพริกตาแดงเหมาะกันกับอันนี้เหมือนกันนะคะแคบหมูไม่ใช่ใช่แคบหมู
ยอดแคร์ดอกแคร์หอมเพื่อนๆมันจะมีกลิ่นหอมๆค่ะหอมเหมือนแบบหอมเย็นๆตอนที่แม่ส้มทองน้องแก้มอ่ะกินแต่ยอดแคกับพริกป่นอยากกินเนาะยอดแคพริกป่นไข่ต้มอร่อยเขื่อนก็เก็บหน้าบ้านค่ะปลาทูใช้น้ำปลาอร่อยค่ะเผ็ดละจ้าน้ำพริกตาแดงก็ใช้แต่พริกเล็กเลยค่ะไม่ได้ใช้พริกใหญ่เลยของโปรดแซ่บจ้าเหมือนฝนจะตกเลยเพื่อนๆคึ้มเลยค่ะอ
ราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะคลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ